ที่รักเป็นตัวแล้วพี่เหมือนเหรอผมได้กางเกงยีนมาใหม่ว้าวแม็กยีนครับแม็กยีนเซาเวทรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ของเขาออกมาแล้วผมเลยคิดไอเดียออกอย่าเสียงดังบอกก็เสียงดังลาลาลาทำเลยไม่มีไรมีพี่รถนั่งนี้ประจำตรงนี้ครับผมเลยคิดแผนออก ผมจะให้ไอ้ปอนไอ้โอพวงปิ๊งด้วยคนไงมาถ่ายแบบกางเกงยีนกันแต่มันจะถ่ายธรรมดาได้ไงขอใช้พลังความชั่วที่มีแสนราชสีห์แบบเราขอนำทุกท่านไปพบกับการถ่ายแบบกางเกงยีนสุดพิเศษเข้าใจเปล่าโอเคไปดูกันเราต้องทำตัวอย่าเป็นพี่รุดครับผมเทพอยู่ของโต๊ะพี่ยื้อทำไมไม่หัวใจวายตายวะนิดเดียวเองนิดเดียวนี่ผมขอหาอะไรสนุกให้พี่ทำเดี๋ยวผมจะพาพี่ไปถ่ายแบบไอ้ปอนด้วยปอนอันนี้มันนี่มาพี่นี่ปอนพี่มีกางเกงยีนให้อันนี้เป็นแม็กยีนซาวเวทพี่จะพาทุกคนเนี่ยถ่ายแฟชั่นให้โอ๋ที่ไหนโอ๋นี่มานี่ใส่เสื้ออะไรเนี่ยถอดเสื้อก่อนมีอะไรเดี๋ยวกูเอาเสื้อให้ใส่กูไปถอดข้างนอกก็ได้กูมาถอดตรงนี้ไงกางเกงยีนด้วยเอาไปเลยกูเนี่ยจัดแฟชั่นให้ทุกคนกูจัดให้มึงกูเห็นแล้วเหมาะกับมึงไงพร้อมแล้วทุกคนพี่ปิ๊งมาถ่ายแบบกันพี่เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนชุดอะไรของพี่นี่เตรียมไว้ให้แล้วพี่เปลี่ยนชุดนี้นี่เปลี่ยนทำไมอ่ะจะได้เข้ากับเราไงกูใส่จะไปเตะบอลหรือเปล่าก็ไม่รู้เข้ามึงตรงไหนเนี่ยเร็วอย่าให้คนอื่นเขารอพี่เนี่ยเสียเวลาขอโทษแทนพี่ปิ๊งด้วยครับเพื่อนๆที่ทำให้คลิปนี้มันนานหน่อยเพราะโหเพราะแกเลยจริงๆเข้ากันหน่อยเนี่ยแหละยังไงก็ช่วยดูซิปด้านหลังด้วยนะอุ้ยซิปดิล้วงอะไรลึกขนาดนั้นเลยตอนนี้ทุกคนพร้อมนะค่อยไปในทิศทางเดียวกันหน่อยไม่ขอแบบเปิดนิดหน่อยเพราะว่านี่แม่ค้าเขาอุตส่าห์ปักมาให้เห็นปะแม็กยีนเซาเวทนี่มันเป็นซีรีส์ของเขาแล้วก็มีขาเนี่ยพี่ต้องแต่งไงต่อไหมพี่ต้องพับขาเขามั่งไหมเนี่ยไม่ต้องพี่เนี่ยเข้าตีมแล้วนี่ผมก็ใส่ข้างในวินเทจไงนี้ข้างหนึ่งนี่เดี๋ยวจัดคอมโพสให้โพสตรงนี้เลยนะคือคิดซะว่าตรงเนี้ยคือเป็นเวทีแล้วตากล้องอยู่ไหนฮะตากล้องเนี่ยตากล้องอยู่นี้ถ่ายอย่างนี้ให้เดี๋ยวลองโพสให้ดูก่อนก็ได้มันจะมีสเต็ปอะผมเดินมา2 ก้าวเฮ้ยแจ๊ไปดิมาเดี๋ยวพี่ให้เนี่ยถ่ายแบบให้เขาโพสสวยๆกันนะได้ครับวินเทจแมนถ่ายกับสไปเดอร์แมนไม่นะกูวินเทจตรงไหนเนี่ยนี่ไงสไปเดอร์แมนเกิดเมื่อไหร่50 กว่าปีแล้วคือพี่ปิ๊งลองนั่งอย่างนี้ไม่ได้มันล้างมากนั่งเหมือนภูเขาแล้วแบบผมก็แบบเป็นแบบสไตล์แฟชั่นอย่างนี้ก็ได้อันคอยช่วยดีไซน์เดี๋ยวไปหาน้ำมาให้ถ่ายกันไปก่อนนะเอาเลยนะมาพี่ปิ๊งมาแค่นับเลยเดี๋ยวเราครับผมเราจะให้พวกนู้นคอยโพสท่าหล่อๆไปก่อนแล้วผมจะทำการขึ้นไปข้างบนแล้วสาดน้ำลงมาได้ยังโอ้โหมึงให้พ่อมึงขนขึ้นไปเหรอทำไมเยอะขนาดนั้นไหวใกล้ก็โชคคนละข้างช่วยคนละข้างมึงช่วยกูเพิ่งที่อีกอยู่ข้างล่างอยู่ท่านี้ได้ไหมแบบประมาณนี้นี่ข้างไม่ได้หรอก
ประมาณนี้ พี่ไม่ต้องแต่งตัวแบบนี้ก็ได้นะจริงๆแล้วอะ ได้พี่สไปเดอร์แมนไงมันต้องมีอะไรแบบนี้ อ๋อเหรอ เมื่อกี้ครับผมบอกเขาไปว่า ผมจะมาเอาน้ำให้เขาได้จะจัดให้ในขณะที่มันกำลังถ่ายแบบกันอยู่ขอสร้างความฮาริหันให้กับหน้าร้อนนี้กันสักหน่อยครับผมมาแม่ ได้ครับขอเรียกอีกทีนึงขอพูดเดินเลยอีกทีนึง ได้ไรเนี่ยโอ้ยน้ำเข้าหูอ่ะ ก็บอกว่าไปเอาน้ำมาให้ ให้กูใส่ชุดแบบชุดว่ายน้ำก็ได้แต่ตีนกบอะไรอย่างเงี้ย เล่นอะไรกันเนี่ยพี่ ไอ้แมนคิด ไอ้แมน แต่กางเกงก็เปียก เอา เนี่ย เขาเหรอเนี่ยเอาเขาเหรอ อย่าว่าเลยเชียงเกียรติ โอ้ยโอ้โหคอนเวิร์ตกู ถ้าชอบกดถูกใจดิ ได้พี่ยินเรื่องนี้ผมรู้แล้วพี่ปิ๊งพี่ยินไปฮ่องกงซื้อรองเท้ามาเยอะไม่บอกพี่แคร์ผมจัดให้ อ้าวปอนมีเคล็ดลับก็ไม่บอกมีอาวุธลับอยู่ข้าไม้ตายปอนเอ้ยครอบครัวเราฉันนั่นคืองานของเราพูดอะไรอ่ะ นี่ กับมึงเนี่ยแหละฮะ เจอผมแน่ฮัลโหลพี่แคร์ผมมีอะไรจะบอกพี่ที่ไปฮ่องกงมาพี่พี่ยินซื้อของมาเยอะมากซื้อรองเท้ามาเยอะมากพี่เจอกันสตูนะพี่รีบมานะพี่โอเคครับจะบอกแล้วผมบอกอ่ะโอเคบอกว่าพี่ปิ๊งบอกได้ถ้าเขาจับได้อ่ะโอเคครับสวัสดีครับ ไม่เป็นไร งานนี้พี่รับผิดชอบเองปอน พี่แต่ผมต้องการคนหนึงแอบขโมยกุญแจรถพี่ยินอะพี่ยินซ่อนรองเท้าไว้ที่รถ ไม่เห็นยากเลยนี่ไง เอากุญแจรถมาให้หน่อยเดี๋ยวมาเอาเมมแล้วก็เนียนๆไปไม่ชัวร์วันหน้าอยู่ในใต้มาหานะขอรู้หน่อยนะนี่ครับพี่เทเอากุญแจมาให้แล้วครับผมรอพี่แคร์ทีนี้ ใช่มาก นี่พี่แคร์ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพวกพี่ถึงได้สภาพแบบ ไปโดนอะไรมาเนี่ย พี่ยินแกล้งเด็ก งั้นเดี๋ยวผมไปเปิดกลุ่ม จะให้ดูอะไรพี่ เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม พี่รักไม่อยากซื้อรองเท้าหรอ โอ้ย พี่รักทำไมทำอย่างนี้อ่ะ น้ำตาคอ มันไม่เห็นบอกกันเลย ไม่ใช่อันนี้ที่เขาถ่ายรายการ มันมีอีกเว้ย มันมีเท่านี้จริง ไม่เนี่ยแกโกหกอีกแล้ว ไม่ได้โกหก ให้พูดใหม่ให้พูดใหม่ มีอีกคู่ก็คือไอ้ SB แคมเบล ผมเห็นกล่องของใครไม่รู้วางอยู่ข้างนอกครับพี่ ใช่คู่นี้แหละโอ้ยขอบใจมากซ่า ยินน้องฝากรองเท้าลงมาให้ครับ คุณลูกสู้เลย อันเนี้ยไม่เคยเห็นแกทำอย่างนี้ มันต้องมีคู่ไม่เคยเห็นบอกแล้วไงล่ะถ่ายแบบอยากเปียกไงเปียกเลยดิ เยอะขนาด ราคาไหมอันนี้15,000 ไม่ถ้าที่ไทย15,000เว้ยถ้าที่ไทย15,000แต่เขาซื้อมา 14,000 ทำไมถึงทำกับฉันได้ เอาจริงๆมันมีเหตุผลเดี๋ยวมึงก็โทรมาเขามีเหตุผลทุกอย่างเขามีเหตุผล พี่ฟังด้วยพี่ฟังด้วย คือนี่ไงเห็นไหมแม็กยีนคือจริงๆผมทำสิ่งเนี้ยเพื่อคุณเลยนี่เห็นปะแม็กยีนซาเวตคือเขาปักมาให้ข้างๆอย่างนี้ แล้วเพื่อกางเกงยีนนะนี่มันเป็นตรงกางเกงยีนไงใส่วินเทจหน่อยมีนี่ด้วยมีแถบอย่างนี้เขาเลย มันเกี่ยวกันด้วย เอาฟังสิฟังคือจะให้รู้ว่าทุกคู่อ่ะมันสามารถใส่กับกางเกงยีนนี้ได้เห็นไหมเขามีเหตุผลอยู่อ่ะทุกฝ่ายแฮปปี้
อันนี้2,500 กูซื้อเขาอันนี้แล้วเนี่ยหลับสบาย มึงไปเอามาตอนไหนปอน พี่ชอบเก็บไว้หลังรถแต่พี่บอกจะเอากลับบ้านพี่ก็ไม่ได้เอากลับบ้าน มึงนะ พี่นี่มันจะมีอีกคู่แต่กำลังคุยกันอยู่อันนี้คือก ำลังดีลอยู่ อันนี้เรื่องเกี่ยว อุ้ยสายอ้าวยิด เฮ้ย ขอโทษนะ เอ้านี่เป็นฝ่ายถูกเฉยเลย จริงเหรอจริงเหรอเจ็บจริงปะเนี่ย เขาถูกพวกมันเลยไม่ต้องเลย พี่อย่าไปยอมดิเจ็บแค่นี้กับรองเท้าอันนี้ก็ยอมได้อยู่แล้ว ร่วมแสนเลยนั่นน่ะนั่น ไม่เป็นไรคลิปหน้าโอ้ยแล้ว เอาจริงเหรอแล้วพี่ต้องโดนมันทำไปเท่าไหร่ ไม่พี่แล้วถ้าพูดถึงเรื่องผู้หญิงคนอื่นน่ะที่พี่ยินนอกใจอ่ะ เดี๋ยว ถ้าพูดถึง อันนี้ยิ่งกว่า